ทีนี้เขาอยากเข้ากล้องมั้งอยากเข้าวิดีโอมั้งทำอะไรอย่างหรอ จับปลาเฮ้ยตัวใหญ่มากเลยเฮ้ยไม่ให้จับเลย ตัวมันลื่นนะเฮ้ยเกือบได้เกือบได้นี่เหรอไม่ให้จับเลย เยอะมากได้ป่ะมีห่วงยางด้วยมีข้อห้ามมีห่วงยางแล้วก็มีข้อห้ามต่างๆแล้วก็มีรอบๆอะไรนี้ ไม่ให้จับ คนเยอะๆโอเค จับไม่ได้เหนื่อยแล้วเหรอ ไม่ให้จับ เหนื่อย เดี๋ยวจับง่ายจัง ลุกเลยเงยหน้าขึ้นมา แล้วทำหน้าเหนื่อย โอเค เหนื่อย เหนื่อยโอเค เหนื่อย